ในห้างป่าไม้ในล้านนาช่วงกบฏงิ้วตอนที่2ปริศนาการตายของเพื่อนใหม่หลังจากมิสเตอร์วิลเลียมอัลเฟรดเอลเดอร์ย้อนกลับมาที่ระแหงหรือตากได้เพียง2 วันเขาก็ต้องลงเรือไปกับมิสเตอร์ R.S. วัตสันพร้อมเงินสด 70,000 รูปีมุ่งหน้าไปยังเมืองระกรลำปางทั้งนี้เพราะวัตสันหัวหน้าสถานีบริษัทสยามฟอเรสต์ที่นั่นเกรงว่าเมืองละกรจะเกิดเหตุจราจรเปิดโอกาสให้มิจฉาชีพเข้าขโมยสิ่งของในสำนักงานของบริษัทแต่หลังจากออกเรือไปได้เพียง 2-3 วันพวกเขาก็ต้องย้อนกลับระแหงอีกครั้งเพราะคนถ่อเรือบางคนเกิดหวาดหวั่นหนีไปซะเฉยๆดังนั้นเมื่อมีคนถ่อเรือวัตสันและเอลเดอร์จึงไม่มีทางเลือกอื่นต้องล่องเรือตามกระแสน้ำกลับระแหงอีกครั้งช่วงที่รอวัตสันหาลูกเรือเอลเดอร์กับวิลเลียมเรจินาดิบคุณตาของผมที่ขณะนั้นยังอยู่ที่ระแหงก็ฆ่าเวลาด้วยการเล่นกีฬาที่เรียกว่า Game of Fives บนระเบียงสำนักงานบริษัท British Borneo เอลเดอร์ดูจะสนิทสนมกับดิบมากกว่าใครทั้งนี้น่าจะเป็นเพราะอายุไม่ห่างกันมากขณะนั้นเขาอายุ22 ปีขณะที่ดิบอายุ26 ปีส่วนดิบตาของผมช่วงนั้นคงอยากหาอะไรทำไม่ให้จิตใจฟุ้งซ่านเพราะภรรยาชาวล้านนาในเมืองละกรใกล้กำหนดคลอดลุงของผมในช่วงนั้นพอดีสำหรับ Game of Five นั้นเป็นกีฬาที่คล้ายกับสควอชแต่ใช้มือตีลูกบอลแทนไม้แร็กเก็ตดังที่เห็นในภาพเล่นสนุกกันอยู่ไม่กี่วันวัตสันก็หารูปเรือได้ครบพวกเขาจึงออกเรืออีกครั้งนี้เหตุการณ์ราบรื่นเมื่อมาถึงเมืองละกรลำปางในวันที่14 กันยายน พ.ศ. 2445เอลเดอร์บรรยายไว้ว่าเมืองนี้เป็นเมืองขนาดเล็กมีประชากรอยู่ราว 15,000 คนโดยมีแม่น้ำวังผ่ากลางขณะที่เขาไปถึงสะพานไม้ข้ามแม่น้ำวังที่เชื่อมตัวเมืองทั้งสองฝากถูกท่อนสูงพุ่งชนจนขาดเป็น2 ท่อนในช่วงน้ำหลากเมื่อ2 ปีก่อนและขณะนั้นก็ยังไม่ได้ซ่อมชาวเมืองจึงต้องใช้เรือถ่อข้ามฟากเขาบันทึกไว้ว่าเมื่อมองออกไปทางทิศเหนือจากตัวเมืองจะเห็นแนวเขาห่างออกไปราว10 กิโลเมตรช่วงเย็นเส้นขอบฟ้าตามแนวสันเขาแห่งนี้ทอแสงสีม่วงอ่อนขณะที่เจดีย์สีทองเหลืองอารามก็สะท้อนแสงอาทิตย์ยามเย็นสวยงามยิ่งนักแต่ข้อเสียของเมืองนี้ในสายตาของเอลเดอร์คืออากาศที่ร้อนเกือบทั้งปีส่วนในฤดูฝนถนนในตัวเมืองก็เต็มไปด้วยโคลนช่วงกลางคืนยังมีเสียงรบกวนจากกลุ่มสุนัขพื้นบ้านที่เห่าหอนรับกันเป็นทอดเมื่อมาถึงเมืองละกรลำปางได้สักพักเอลเดอร์จึงทราบรายละเอียดช่วงกบฏงิ้วเข้าโจมตีจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์พวกเขาเล่าว่าย้อนไปในเช้าตรู่ของวันที่4 สิงหาคม พ.ศ. 2445พวกกบฏบุกเข้ามาทางประตูหัวเวียงโดยแยกเป็น2 สายแต่ต้องมาเจอตำรวจสยามที่นำโดยร้อยเอกมาโคสเจนเซนที่เตรียมรับมือหลังสิ่งกีดขวางรูปตัววีที่หลุยส์เดลนอเวนในฐานะทหารเก่าและเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้สยามได้เร่งรีบสร้างไว้ก่อนหน้านั้นทั้ง2 ฝ่ายยิงต่อสู้กันอยู่สักพักก็ปรากฏว่าพกาหม่องหัวหน้ากลุ่มกบฏถูกยิงเสียชีวิตพร้อมลูกน้องหลายคนพวกเขาจึงขวัญเสียล่าถอยออกไปทางเดิมแม้พวกกบฏล่าถอยออกไปแล้วแต่ก็อาจย้อนกลับมาโจมตีอีกรอบขณะนั้นเจ้าหลวงบุญยวาทวงศ์มานิชเจ้าหลวงเมืองละกรพร้อมญาติได้นำทรัพย์สินสิ่งของมีค่ามาเก็บรักษาไว้ที่บ้านของลุยส์เลโอนอเวนพวกเขาจึงปรึกษาหารือร่วมกันได้ข้อสรุปว่าเพื่อความปลอดภัยเลโอนอเวนและร้อยเอกเจนเซนควรคุ้มกันเจ้าหลวงเดินทางขึ้นไปเชียงใหม่ซึ่งก็จะได้ไปขอกระสุนและกำลังพลมาเพิ่มเติมด้วยรวมทั้งจะได้รายงานเหตุการณ์ในเมืองละกรให้ทางกงสุลอังกฤษที่เชียงใหม่ทราบรายละเอียดโดยพวกเขาได้ออกเดินทางในเที่ยงคืนวันนั้นแต่เมื่อไปถึงหางสัตว์หรือห้างฉัตรรับได้ข่าวว่าในเมืองละกรลำปางเกิดจราจลชาวเมืองระส่ำระสายเจ้าบุญยวาทจึงตัดสินใจย้อนกลับมาควบคุมสถานการณ์พร้อมกับร้อยเอกเจนเซน
โดยปล่อยให้เดลโนเวนส์เดินทางต่อไปเชียงใหม่ภายหลังเดลโนเวนส์ได้เล่าให้ผู้ที่สนิทชิดชอบฟังว่าเมื่อไปถึงเชียงใหม่ก็พบว่าเมืองนี้มีการเตรียมรับมือผู้กบฏเต็มที่วัดที่อยู่นอกกำแพงเมืองเช่นวัดชัยมงคลได้นำสิ่งกีดขวางมาวางขวางทางเข้าทั้งด้านหน้าริมแม่น้ำปิงและด้านหลังที่มีทางเดินเชื่อมไปยังหน้ากงสุลอังกฤษจากภาพถ่ายจะสังเกตเห็นว่าเจดีย์วัดชัยมงคลขณะนั้นแตกต่างจากปัจจุบันมากใครที่ชอบความคลาสสิกคงเสียดายรูปลักษณ์ดั้งเดิมขององค์เจดีย์เก่าไม่น้อยเมื่อเดลโนเวนส์เข้ามาทางประตูท่าแพด้านนอกก็เจอสิ่งกีดขวางพร้อมกำลังตำรวจบริเวณวัดแสนฝางส่วนประตูเมืองที่ชำรุดได้มีการนำท่อนไม้มาฝังเป็นแนวกั้นพร้อมนำดินมากองเสริมด้านหลังเพื่อความแข็งแรงกลับมาที่เมืองละกรลำปางเมื่อเอลเดอร์มาถึงในกลางเดือนกันยายนเหตุการณ์ในตัวเมืองเข้าสู่ภาวะเกือบปกติแล้ววันหนึ่งเอลเดอร์และวัตสันหัวหน้าของเขาจึงได้ชวนร้อยเอกเจนเซนมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันที่สำนักงานของบริษัทอย่างไรก็ตามแม้ในตัวเมืองเหตุการณ์ดูจะกลับมาเป็นปกติแต่นอกตัวเมืองยังมีคราวๆความไม่สงบอยู่เนืองๆดังนั้นร้อยเอกเจนเซนจึงถูกสั่งให้นำกำลังตำรวจออกไปปราบปรามผู้ที่ก่อความไม่สงบเจนเซนนำกำลังตำรวจออกเดินทางขึ้นเหนือผ่านเทือกเขาหินปูนที่ช่องประตูผาถึงอำเภองาวในวันที่ 11 ตุลาคมก่อนจะเดินทางต่อไปถึงบ้านแม่กาท่าข้ามของเมืองพะเยาได้อีก3 วันต่อมาเมื่อกองกำลังตำรวจข้ามแม่น้ำแม่กาก็เกิดปะทะกับกลุ่มกบฏบริเวณห้วยเกียงร้อยเอกเจนเซนพลาดท่าถูกพวกเย้ายิงเสียชีวิตซึ่งเป็นเรื่องที่น่าพิศวงอย่างยิ่งที่เขาเป็นตำรวจคนเดียวที่เสียชีวิตครั้งนั้นทั้งที่เจนเซนเป็นครูฝึกตำรวจน่าจะรู้วิธีป้องกันตนเองอย่างดีนอกจากนั้นข้อมูลการถูกยิงก็ขัดแย้งกันอยู่มากภายหลังศพของเขาถูกนำมาฝังที่สุสานชาวคริสต์ที่ลำปางท่ามกลางปริศนาการเสียชีวิตครั้งนั้นเมื่อเอลเดอร์ทราบข่าวเขาก็เศร้าสลดที่ต้องเสียเพื่อนชาวยุโรปที่เป็นคนเรียบร้อยไม่ขี้โม้โอ้อวดแม้เขาคือคนสำคัญที่ช่วยละกรลำปางหลุดพ้นจากการเข้ายึดครองของกลุ่มกบฏครั้งนั้นเมื่อชาวเมืองลำปางทราบว่าร้อยเอกเจนเซนถูกยิงเสียชีวิตจึงปรากฏข่าวลือหนาหูว่าพวกนิ้วจะเข้าโจมตีเมืองละกรอีกครั้งมิสเตอร์ดิบจึงมาชวนเอลเดอร์และวัตสันหัวหน้าของเขาที่บริษัทสยามฟอเรสต์ให้นำทรัพย์สินไปอยู่ด้วยกันที่สำนักงานของบริษัทบอมเบย์เบอร์มาซึ่งมีอาคารที่แน่นหนาเพื่อง่ายต่อการรับมือหากมีเหตุการณ์ฉุกเฉินต่อมาเมื่อกองกำลังของสยามทยอยเข้ามากวาดล้างบรรดากลุ่มกบฏเป็นพ่ายแพ้สถานการณ์ก็เข้าสู่ภาวะปกติบริษัทป่าไม้ของฝรั่งก็ขยายธุรกิจขึ้นเรื่อยๆมีการรับพนักงานเพิ่มเติมจำนวนมากโดยพวกเขาต้องสร้างละกรสปอร์ตคลับเพื่อเป็นที่พบปะสังสรรค์ในยามที่ออกจากป่าอย่างไรก็ตามในส่วนของบริษัทสยามฟอเรสต์นั้นกิจการดูจะไม่ดีนักสาเหตุหนึ่งอาจเป็นเพราะขาดพนักงานที่มีความสามารถแถมยังไม่ลงรอยกันอีกโดยผู้จัดการป่าไม้ก็ได้ฉายาจากชาวบ้านว่าเป็นนายสุแปลเป็นภาษาไทยกลางได้ว่าเป็นคนดุร้ายต่อมาเมื่อเอลเดอร์ขึ้นเป็นผู้จัดการในปีพ.ศ. 2457กิจการของบริษัทสยามฟอเรสต์ก็ดีขึ้นเป็นลำดับเขายังได้ปรับปรุงออฟฟิศในเมืองละกรลำปางให้ถาวรยิ่งขึ้นบางอาคารยังอยู่มาจนปัจจุบันเอลเดอร์เป็นผู้จัดการป่าไม้ของบริษัทสยามฟอเรสต์ยาวนานกว่าใครจนกระทั่งบริษัทแห่งนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็นแองโกลสยามขณะทำงานเขามีมิสเตอร์ H.E.M. มาร์ตินบิดาของศาสตราจารย์นายแพทย์บุญสมมาร์ตินเป็นมือขวาลูกน้องอีกคนหนึ่งของเอลเดอร์ที่ต่อมากลายเป็นนักเขียนคือReginald Campbell บุคคลผู้นี้กล่าวถึงเอลเดอร์ในแง่ดีเสมอในหนังสือของเขา
ส่วนมิสเตอร์ดิบตาของผมขณะนั้นได้ลูกชายแล้วเกิดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่เมืองละกรช่วงที่ท่านคุ้มกันเงินของบริษัทไปที่เมืองละแหงตาของผมตั้งชื่อลูกชายคนแรกนี้ว่าเกรเบิลหมอกผสมปนเปทั้งชื่ออังกฤษและคำเมืองต่อมาภายหลังท่านก็ย้ายจากเมืองละกรลำปางไปเป็นหัวหน้าสถานีของบริษัทบอมเบย์เบอร์มาที่แพร่โดยหนึ่งในลูกน้องที่นั่นคือมิสเตอร์ฮัตชินสันบุคคลผู้นี้คือผู้ที่ถูกยิงพร้อมกับมิสเตอร์มิลเลอร์ขณะนั่งหน้าเต็นท์ที่ป่าแม่หาดเมืองลีดังได้เล่าไปแล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้ส่วนลูกน้องอีกคนหนึ่งชื่อลีวิลเลียมได้นำเอาเรื่องราวของตาผมไปเขียนไว้ในหนังสือเรื่อง Jungle Prison หากมีโอกาสผมจะนำเรื่องราวของบุคคลเหล่านี้มาเล่าให้ฟังในตอนต่อๆไปภายหลังสงครามโลกครั้งที่2มิสเตอร์ฮัตชินสันซึ่งขณะนั้นได้เปลี่ยนสถานะจากนายห้างป่าไม้มาเป็นกงสุลอังกฤษประจำเชียงใหม่แล้วได้ย้ายแท่งหินเหนือหลุมศพของเจนเซนจากลำปางเอาไว้ที่สุสานฝรั่งเชียงใหม่แต่พิศวงการเสียชีวิตของเขาครั้งนั้นก็ยังคงมีอยู่เช่นเดิม